วัสดีอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นี่เป็นวันแม่ แม่ผมไม่ถ่าย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันไปเดินตลาดเดี๋ยวเราดูตลาดนัดเซโตเป้ไปดูกันว่ามีอะไรมันเป็นตลาดยังไงแม่ตลาดขายของกลางของพวกเสื้อผ้าเหมือนตลาดนัดใช่ไหมตลาดนัดเราเนี่ยแหละโอเคยังไงรถต้องจอดให้สำหรับคนข้ามถนนไม่ต้องกลัวเพราะว่าไปตอนนี้เราถึงตลาดนัดเซโตเป้แล้วนะมาดูมีอะไรบ้างไปกระเป๋าแล้วกินเครื่องเทศสำหรับทำไฟล่าเครื่องแล้วก็พวกชุดเสื้อผ้านะดูอากาศร้อนไม่ร้อนเหงื่อแตกแล้วอ่ะแป๊บเดียวอะไรมีของดองแล้วอารมณ์เหมือนพริกแกงบ้านเราอ่ะชุดเข้าไปเสื้อตัวแล้วแหละ22 ยูโร 19 ยูโรของเด็กของเด็กจะดูราคาตัวชั้นในก็เลย5 ยูโร 5 ยูโร 6 ยูโร 8 ยูโรขนมปังนะประมาณ 3.9 ยูโรว้าวมาตัวมันเริ่มเลยนี่ก็มีดอกไม้ขายนี่ใช่ปะใช่เห็ดนี่ปะอันนี้เห็ดอะไรอ่ะอ่านไม่ออกกับทุกคนที่โฮมซานจะเรียกว่าเป็นของที่เขาทำด้วยโฮมเมดเฉพาะคุกกี้โฮมเมดขนมปังหน้าตาแปลกๆส่วนมากคนจะเดินเลนเสื้อผ้ามากกว่าเลนอาหารอีกนะขาวแน่นเลยแล้วก็พวกขนมปังฝรั่งเศสนะชีสชุดพักเรื่องนี้ขายอะไรอ๋อพิซซ่าบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะเป็นตลาดนัดเช้าที่เซนโตเป้ของมือสองก็มีนะในไม่รู้มือหนึ่งมือสองโอเคเข้าใจแปลนแล้วก็คือทางริมสุดนู้นที่เราเดินไปตอนแรกก็คือจะเป็นโซนของอาหารแล้วก็เป็นโซนเสื้อผ้าไอ้ทางริมฝั่งนี้ก็จะเป็นของเกี่ยวกับพวกของมือสองของเก่านะมันจะเป็นของเก่านั้นเลยแต่ว่าฝรั่งเขาก็สูบบุหรี่กลางตลาดเลยเมื่อกี้บุหรี่ควันบุหรี่เข้าหน้าเลยนี่ทำไมก็เป็นของมือสองมีของปลอมไหมของแท้เป็นของมือสองอ๋อก็มีของแท้มือสองนะ1,800นะเว้ยโบยา1,800 ยูโรอะก็ไม่ใช่ถูกนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วมี3โซนหลักๆของกินของของกินเสื้อผ้าของใช้น่าก็จะเป็นบนริมนี้จะเป็นของมือสองมีโซนเป็นร้านกาแฟนะอันนี้ก็ดีที่นั่งตลาดนัดเช้าว่าคร่าวๆประมาณนี้นะคล้ายๆเหมือนของบ้านเราแหละเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่ามีพวกดอกไม้ขายด้วยข้ามถนนนะไปซอยไหนกันเนี่ยนี่นะตลาดก็จะเป็นยาวง่ายๆเหมือนเป็นเกาะกลางยาวๆเลยพวกร้านนั่งพวกร้านนั่งนะให้ดูเลยแน่นมากโอ้ร้านอาหารอย่างแน่นขายอะไรเบรกฟาสต์เงี้ยเหรอใช่อาหารเช้าพวกฝรั่งมากินเราจะมาซื้อของใช้ที่นี่สปาเป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอผลไม้อะไรจะบอกได้ทันทีว่าคนแน่นโอ้ทำไมร้านนี้คนเยอะจังก็เนี่ยจะพาไปร้านนี้แล้วเราต้องต่อตรงไหนเนี่ยเราต่อคิวร้านนี้เหรอใช่เข้าตรงนี้เข้ารูลับแล้วนี่เราจะมาที่นี่กันชื่อร้านอะไรน่าจะเป็นร้านเมื่อกี้
มันคือร้านขนมปังเหรอ จะกินแซนด์วิชอย่างนี้ป่ะ ก็ได้นะเป็นชั้น2 เนี่ยวิทย์อาหารเช้าวิทย์เช้ากันเลย นะจริงๆมีที่นั่งด้านนอกนะแต่ส่วนมากจะเป็นแบบ2ที่นั่งนี่เราขึ้นมาถ้าจัดร้านเมื่อกี้แหละจำชื่อร้านไม่ได้แล้วนี่จะเป็นตลาดนะก็เป็นเหมือนสแควร์หนึ่งที่แบบรอบเลยเนี่ยฝั่งนี้ดูราคากัน19 ยูโร 20 ยูโร 21 ยูโร 20 กว่ายูโรมันคืออะไรเนี่ยขนมปังทูน่า เป็นร้าน หอม อาหารเช้ารวมกลางวัน มันเป็นขนมปังแล้วก็ชีสอ่ะ ไม่ครีม อืม ครีม ครีมเหรอ ต้องชิม เป็นไฟล์นี่เลยแล้วเนี่ยเหมือนมันดิบๆเลยอะ ใช่ ดิบๆเลยใช่ เขา ไหม เรียกว่ายำอะไรเนี่ยลาบเนื้อดิบเราเลย ลาบเนื้อดิบอ่ะขนมปังแล้วก็ทูน่าแล้วก็ไข่บอกว่าขนมปังโคตรแข็งเลยแข็งปักเลยขนมปังเลยเหมือนชอบเลยขนมปังแข็งปักเลยไม่ใช่ทางหรอกตรงๆนะเขาถามมาอิ่มไหมโคตรอิ่มเลยนี่คืออะไรปีซ่าตัด มีเจ้าสลัดแล้วก็ อะไรยังไม่รู้อะ ตาต้าซิมเมอร์หมายถึงปลา คนรู้เงียบแล้วไม่รู้มันคืออะไรบ้างอย่าหมดไข่ก้อนมาไข่ก้อนคืออะไรไม่รู้เนี่ย ร้านโทปิเซียนร้านโทปิเซียน นี่ก็ป้านิ่มอ่ะค่อยคุยกันรู้เรื่องอ่ะเนี่ยเนื้อมันครีมมีกรอบๆด้วยหาก่อนมันกรอบๆตรงไหนวะนี่อร่อยขนมหวานน้ำตาลใช่ไหม C'est le gâteau Saint-Tropez, hein. ใช่เขาบอกเป็นโทเป้ที่ดังที่สุด C'est fameux, ça. อันนี้อร่อย ดัง ขน ที่ มห สุ วาน ดแล้วครีมจะ เป็นขนมปังปกติบ้านเราจะเป็นพวกงาเป็นพวกอะไรใช่ไหมอันนี้จะเป็นเกล็ดน้ำตาลหวานเลยอันนี้เฮ้ยอิ่มแล้วไปนี่ดูข้างหน้าร้านนี่แบบข้างหน้าร้านนี่คุยคิวยังเยอะมากเลยนะโอ้ไปเราออกมาลองนอกก่อนเอาตรงๆคือโอ้โหไอ้ขนมปังแข็งอยู่นะได้อยู่นี่เดซลองเดี๋ยวรอจ่ายเงินอิ่มเลยแท่งเดียวรู้เรื่องร้านจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดสตเป้เลยที่เรากินคือชั้น2เมื่อกี้ร้านอาหารตามซอกตามซอย แต่ขอโทษคนเราเต็มเล็ก เฮ้ยนี่คือคนเขารออาหารเหรออ๋ออุ๊ยเป็นบ้านน่ารัก ๆเพราะมันมีคนแบบอะไรล่ะ เป็นร้านอาหารในบ้านเนาะ แต่ต้องจ ก็ อง ดี มา นะ นะครับ จะต้องจองอ่ะนี่ เดิน walk in อย่างนี้ไม่ได้รับประทานนะครับ จะต้องหาที่จอดรถแล้วก็มาเนาะ ใช่ใช่ แสดงว่าอาหารจะต้องอร่อยจริงนะเนี่ยต้องมี2กับที่พักนะ Peut-être pas un million. เขาให้ดูเฉพาะผีเสื้อ อืม จะเป็นเขาเรียกอะไรว่าพิพิธภัณฑ์อ่ะมิวเซียมอ่ะแต่ว่าเขาไม่เปิด อ๋อเป็นมิวเซียมเหรอ ข้างในเป็นผีเสื้อ มิวเซียมผีเสื้ออยู่ในซอกๆอะ เขาจะมีทุกอย่าง แปลกๆดิ มีเวลาเปิดปิดนะไปดูบ้าน นี่บ้านเล็กที่เหรอ่ะ เนี่ยบ้านแต่ละคนเข้าไปแค่นี้ฉันว่ามันเหมือนบ้านจำหนังเรื่องได้ไหมที่เป็นบ้าน เขา เล็ก ปิดอ่ะ บ้านเล็กๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยเหรอสู่บ้านกันแต่ละ นี่ที่เมือง อ๋ เก่า อเนี่ยเหรอนี่หน้าต่างนะตรงหน้าต่างปะเนี่ย เซนทาเป้เมืองเก่ามากกว่า200 ปีนะ อืม ดูให้ดีทำไมคนถึงมาเดินเขาก็ว่าที่เป็นเมือง เป็นเมืองเก่า ได้ขอด้วยไอติม ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว โอ้เลี่ยนแล้ว ร้านก็ดังแกให้คนถ่ายรูปได้เลยเพราะว่า ไม่รู้ทำไม คนเยอะ แน่นตลอด ไอติมเหรออ๋อร้านไอติมนี่อ๋อนี่ไง ที่ตรงนี้นะ เอามาท่าเรือแล้ว เนี่ยไปเดินเล่นมันทำ นี่มันท่าเรือซานโตเป้เด็ก มันมีร้านเขาเรียกชื่อร้านว่าคาเฟ่เดปารีสเนี่ย อ๋อบ้านดูโอ้โหคนอย่างเยอะเลย
อยากกินเนื้อย่างนี่เหมือนขนมปังเหมือนกันเลยคุณ นะ หนาด ขนมปังแข็งๆอะเดินไปหล่นแน่เลยรู้อย่างเยอะ คนเยอะนี่อย่างว่าด้วยทำเลด้วยแหละอยู่ใกล้ท่าเรือ เปลี่ยนใจได้เปลี่ยนใจได้กินเนื้อชั้นดีกว่าไหม เมื่อวานเราเดินตรงถนนนะอันนี้มาเดินในซอยอันนี้เหมือนจะเป็นของป่าใช่ไหม ซูวิเนียร์ถ้าคุณอยากได้ของซูวิเนียร์ ทะเลเดือแถวนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหาร ไปดูร้านแดงก็ได้นะ ร้านแดงร้านเพื่อนแม่ ร้านแดง ร้านคุณแดงเซเนเก้ที่ร้านเซเนเก้กลางคืน แพท จะ ริก เป็น เดินไปไหนแล้ว ไปแล้วเราเดินไปทางร้าน ไป ได้ นะคืออะไรกอริลล่า คืออะไร โอ้โหรถเข้ามาได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้เจอนี่เลยแจ๊สแม่ตูนดี อืม คือมันไม่พ้น เขาไม่ให้ จริงๆมันก็น่าเดินทั้งซอย แน่นระดับเนี้ยดูเราเอารถติดระดับเนี้ยดูเอานี่แต่เขาไม่ใช้กันแล้วไอ้เข็มดีจ้า นี่เรากำลังเดินไปถึง ลูกชาย ถึงร้าน สวัสดีครับ พี่ คนไทย เขาคนไทย คนไทย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแม่แล้วนะ ที่ทำงานอยู่ที่ฝรั่งเศสนี่ก็เป็นทางขึ้นเขานะ ลง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้น ทางเดินแล้วก็เป็นร้านอาหารตามอย่างนี้โอเค เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อน